โอเค
มพูไปนั่งตัวที่มันเดินอ่ะใครบอกเต่าเดินช้าเนี่ยดูดิโอ้ชมพูมาตัวนี้ดิแล้วน้ำหลอกล่อมันมาแล้วชมพูมานี่ชมพูนั่งตัวนี้ตัวใหญ่อะนั่งเลยนั่งลงแล้วน้ำหลอกล่อมาแล้วนี่ดูเอาดูทุกคนดูพ่อป่านนี่มานั่งตัวนี้พ่อป่านมองข้างพ่อป่านน่ารักเห็นไหมพ่อป่านเป็นรูปสวยทุกคนมานั่งตัวนี้พ่อป่านได้รูปสวยมากเมื่อกี้เดี๋ยวหลอกล่อมาก่อนนี่พี่เต้นเราตัวนี้พี่เต้นไปนั่งตัวนี้นี่นั่งตัวนี้มันมีเต่าเนี่ยพี่เต้นไปนั่งถอยหลังนี่พี่เต้นมาตัวนี้ดิตัวเดียวกับพ่อฝันนี่มั้ยนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยมองก้าวยิ้มแรงกลัวตัวไหนหนูไม่กลัวข้างหลังมันเดี๋ยวน้ำถ่ายข้างหลังชมพูไปข้างหลังมันเดี๋ยวน้ำถ่ายชมพูไปข้างหลังนั่งเลยพี่เส้นหลบน้องก่อนนั่งลงยิ้มมองกล้องยิ้มแซมมานั่งตัวนี้แล้วน้ำจะถ่ายแซมมานั่งตัวนี้แล้วน้ำจะถ่ายแซมมานั่งแซมยังไม่ได้รูปเพื่อนเบรกก็คือปล่อยอ่ะเข้าใจปะให้หยุดปล่อยมือไม่ได้ควบคุมไม่ไหวมันไปทั่วนะแต่ห้ามไปดีกว่าไม่ไหวก็คือ
บ่งท่อฟันด้วยแบ่งท่อฟันด้วยโอเคแบ่งกันเล่นก่อนเดี๋ยวไปได้หมดปล่อยเต้นให้อิสระชมพูปล่อยชมพูเลยชมพูจัดการเองสลับกัน
โอเคสลับ